ถึงที่เมืองตาลีเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้พอออกมาจากที่ ที่ทางออกใช่ไหมคะก็จะมีเคาน์เตอร์ขายตั๋วรถบัสเข้าไปในตัวเมืองเก่าคนละ5 หยวนก็แต่มันก็ไม่ได้ถึงที่โรงแรมเราโดยตรงเลยเนาะยังไม่รู้ว่าต้องนั่งรถแท็กซี่อีกทีนึงหรือว่าเดินไปถึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือประหยัดกว่าเพราะว่าถ้าเรานั่งแท็กซี่ตั้งแต่จากที่ตรงเนี้ยก็จะใช้ประมาณ35 หยวนแต่อันเนี้ยก็คือคนละ5 หยวนก็ไปส่งถึงเมืองเก่าใช้เวลาเดินทางประมาณ35 นาทีถึง40 นาทีประมาณนี้นะคะเราก็เลยมาลองดูว่ามันดีไหมอะไรยังไงเดี๋ยวหญิงจะแทรกรูปเข้าไปให้ดูนะคะว่าเคาน์เตอร์ของเขาเป็นยังไงก็คือว่าเราก็สแกน QR code ของเขาแล้วก็โอนจ่าย Alipay ถ้าเราไม่มีเบอร์เมืองจีนใช่ไหมเราก็ให้พนักงานช่วยจ่ายก่อนแล้วเราก็จ่ายสแกน Alipay โอนเงินกลับไปให้พนักงานก็ได้ใครจะใช้บริการหรือไม่ก็แล้วแต่กันเลยละกันเป็นรถบัสประมาณนี้นะคะประมาณนี้ต้าหลีเป็นประตูแรกสู่มณฑลยูนนานตะวันตกเฉียงเหนือเป็นศูนย์กลางของชนกลุ่มน้อยไปและเป็นเมืองหลวงเก่าแก่ของอาณาจักรหนานเจ้าในช่วงศตวรรษที่ 8-9 ก่อนจะกลายเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรต้าหลีในปีค.ศ. 937 จนถึง1253 ในภายหลังปัจจุบันต้าหลีเป็นหนึ่งในเมืองท่องเที่ยวที่สามารถอนุรักษ์สถาปัตยกรรมวัฒนธรรมและเสน่ห์ของเมืองโบราณเอาไว้ได้เป็นอย่างดีและเป็นหนึ่งในเมืองสวยงามบรรยากาศสุดสโลว์ไลฟ์ที่น่าไปเยือนสักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะเอากระเป๋าไปเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะโรงแรมหายากมากเพราะว่าคือมันอยู่ในถนนหลักของที่เมืองเก่าต้าหลีเลยแต่ว่าจะเข้าไปโรงแรมเนี่ยมันต้องเข้าไปในซอยเล็กๆแล้วมันมีป้ายที่มันเห็นไม่ชัดเจนทีนี้ก็เลยเดินวนหาอยู่แต่ตอนนี้ก็คือเก็บกระเป๋าเรียบร้อยก็เดี๋ยวจะออกไปหาอะไรกินนะคะที่นี่ก็เป็นซุปเห็ดฮอตพอตนะคะที่ขึ้นชื่อเดี๋ยวเพราะว่าจะไปหาร้านเล็กๆนั่งทานแล้วค่อยดูกันว่าพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนกันนะคะเมืองนี้ตั้งอยู่บนจุดตัดของทางหลวงไปยังเมียนมาและทิเบตและตั้งอยู่ระหว่างเมืองคุนหมิงและลี่เจียงต้าหลีมีชื่อเสียงในเรื่องของหินอ่อนสีขาวที่มีลักษณะเป็นสีเทาภูมิภาคนี้มีสภาพอากาศที่อบอุ่นตลอดทั้งปีดึงดูดชาวจีนจำนวนมากที่ต้องการหลีกหนีมลพิษจากเมืองต่างๆในภาคตะวันออกของจีนหรือในช่วงฤดูหนาวเข้ามายังทางยูนนานเป็นจำนวนมากในฝั่งที่ตั้งอยู่เชิงเขาฉางซานทางทิศตะวันตกและทะเลสาบไห่อยู่ทางทิศตะวันออกทำเลที่ตั้งนี้ของต้าหลีจึงโดดเด่นและเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางสำคัญในมณฑลยูนนานต้าหลีเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนับพันปีตั้งอยู่บนจุดยุทธศาสตร์สำคัญตามเส้นทางค้าชาและม้าโบราณหรือที่รู้จักกันในนามเส้นทางสายไหมใต้โดยมีทะเลสาบไห่คอยปกป้องอยู่ด้านหนึ่งและเทือกเขาฉางซานซึ่งมียอดเขาสูงประมาณ 4,000 เมตรอยู่อีกด้านหนึ่งแม้จะอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลถึง 2,000 เมตรก็ตามแต่การเดินทางก็ไม่ใช่อุปสรรคในการค้าขายในสมัยโบราณนั้นชาวท้องถิ่นที่ว่านั้นเรียกว่าชาวไปคำว่าไปที่แปลว่าสีขาวในภาษาจีนมีชื่อเสียงในด้านความสามารถในการทำงานฝีมือเกี่ยวกับเครื่องเงินและหินอ่อนการสร้างสรรค์เครื่องประดับที่น่าทึ่งมากมายของฝีมือชาวไปนั้นโดยทั่วไปแล้วจะเป็นสีขาวเช่นแม้แต่ภาพวาดต่างๆบนผนังภายนอกก็จะเพ้นออกมาเป็นสีขาวซะส่วนใหญ่ดังนั้นเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดในการไปเยือนต้าหลีเนี่ยและศึกษาวัฒนธรรมและชมธรรมชาติต้องมาด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะ
อาหารที่ขึ้นชื่อของที่ต้าหลี่หรือบริเวณมณฑลยูนนานนั่นก็คือการทานอาหารต้มหม้อไฟเห็ดเพราะว่าบริเวณที่ยูนนานนี้เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์อากาศที่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของเห็ดนานาชนิดดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามาถึงที่เมืองต้าหลี่แล้วก็ไม่พลาดที่จะต้องมาลองหม้อไฟเห็ดอันเรื่องชื่อของที่นี่นะคะและนี่ก็คือมื้อเย็นของเรานะคะก็คือเป็นซุปเห็ดฮอตพอตนะคะแล้วก็มีเนื้อย่างอยู่ข้างๆด้วยก็มาถึงที่เมืองตาลีเนี่ยเขาบอกว่าต้องมาลองกินซุปเห็ดนะคะแล้วก็มาลองถึงต้นทางเลยนะคะดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะแต่ว่าดูแล้วมีเห็ดหลายอย่างมากเลยเห็ดที่แบบว่าบ้านเราไม่มีนะคะก็มาถึงแล้วก็ต้องมาลองค่ะไม่มีรสชาติจืดมากแต่ว่าเขาไม่ได้ใส่ผงชูรสสวัสดียามเช้าวันที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ตอนนี้อยู่ที่เมืองต้าหลีเนาะจากที่เมื่อคืนที่เรามาถึงแล้วก็ไปกินซุปเห็ดฮอตพอตตอนนี้เช้านี้เราก็จะอยู่แถวๆบริเวณนี้แหละเพราะว่าคิดว่าคงไม่อยากไปไหนไกลบรรยากาศมันก็โอเคแหละยิ่งตอนเช้าวันนี้เนาะคนยังไม่ตื่นกันแล้วเราก็มาเดินในเมืองกันก่อนมาเอาบรรยากาศก่อนเพราะว่าเมื่อคืนน่ะในตัวเมืองเก่าเนี่ยคือคนเยอะมากทำให้เรารู้สึกว่าบรรยากาศมันไม่ค่อยออริจินอลเท่าไหร่เพราะว่ามันมีทั้งผับทั้งบาร์นักร้องอะไรเนี่ยดนตรีสมัยใหม่มันทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้อยู่เมืองเก่าอ่ะมันเหมือนมันอยู่เมืองที่สร้างขึ้นมาใหม่ให้ดูเก่าแค่นั้นเองโอเคตอนนี้เราอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่อยู่ที่เมืองเก่านะคะก็เมื่อกี้ให้ดูละว่าคือวัดอะไร Confucius Temple ก็เดี๋ยวมาดูว่าข้างในมีอะไรให้เราดูบ้างนะคะวัดคงจื้อต้าหลี่ครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้แบบคลาสสิกในภูมิภาคนี้วัดแห่งนี้ทำหน้าที่เป็นเข็มทิศทางปัญญาและศีลธรรมสำหรับนักวิชาการรุ่นต่อรุ่นลานวัดเคยดังก้องไปด้วยเสียงท่องบทสวดของจื้อของนักเรียนที่เตรียมตัวสอบราชการซึ่งเป็นระบบการศึกษาที่หล่อล้อมระบบราชการของจีนมานานหลายทศวรรษแม้ว่าสงครามและความวุ่นวายทางการเมืองจะทิ้งร่องรอยไว้แต่ตัววัดยังคงรักษาสถาปัตยกรรมอันสง่างามเอาไว้ได้มากศิลาจารึกต้นสนไซเปรสโบราณและงานแกะสลักประตูแบบดั้งเดิมบอกเล่าเรื่องราวไม่เพียงแต่คำสอนของขงจื้อเท่านั้นแต่ยังรวมถึงครอบครัวในท้องถิ่นที่มองว่าการศึกษาเป็นเส้นทางสู่เกียรติยศและอิทธิพลบางคนถึงกับกล่าวว่า
การลูบจมูกสิงโตหินที่ประตูจะนำโชคดีมาให้ก่อนสอบ หลายๆคนอาจจะมองว่าทำไมเวลาหญิงเข้าไปในวัดแล้วไม่เข้าไปถ่ายข้างในใช่ไหมคะ เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงหลังๆวัดที่ไปเนี่ยก็จะเห็นป้ายที่เขาเขียนว่าห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายวิดีโอพระพุทธรูปด้านในนะคะหญิงก็เลยยืนอยู่แค่ด้านนอกแล้วก็ถ่ายเก็บภาพมาให้ทุกคนดู ไม่ได้เข้าไปด้านในเก็บรายละเอียดของพระพุทธรูปออกมาให้ดูนะคะ หลังจากที่เดินลัดเลาะไปเรื่อยเราก็เจอกับตลาดนัดที่ขายของโบราณซึ่งเป็นเหตุบังเอิญมากๆเลยและทำให้เราได้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆกับการเดินชมตลาดขายของโบราณที่นี้จากในภาพนะคะเราก็จะเห็นว่ามีทั้งเหรียญโบราณเครื่องประดับต่างๆแล้วก็จะมีทั้งหินอ่อนที่มีลวดลายธรรมชาติสวยงามและของโบราณต่างๆเนี่ยตั้งขายอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะโดยเฉพาะเครื่องประดับแล้วก็ยังจะมีสมุดโน้ตสีแดงของชาวคอมมิวนิสต์ด้วยนะคะแต่เป็นหลักๆแล้วเนี่ยจะเป็นเครื่องเงินโบราณมากกว่าค่ะพอเราเดินต่อไปเรื่อยๆเนี่ยหญิงรู้สึกว่าดีใจมากเลยที่เรามาค้นพบสถานที่แห่งนี้แล้วมาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกันในคลิปนี้เพราะว่าลองคิดดูสิคะว่าถ้าเราไม่ได้มาเดินหลงจนมาถึงที่แห่งนี้แล้วก็เราคงจะไม่ได้มาเจออะไรแบบนี้แน่นอนตอนแรกก็คิดว่าอยากจะหาซื้อของเก่ามาเป็นที่ระลึกสักชิ้นหนึ่งอาจจะเป็นเครื่องเงินหรือเป็นเหรียญหรืออาจจะเป็นสมุดอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ในใจเนี่ยก็กลัวอยู่ว่ามันจะมีอะไรติดมาเป็นของแถมหรือเปล่านะสิก็เลยไม่กล้าซื้อกลับบ้านแต่รู้ไหมว่าพอกลับมาแล้วเนี่ยแล้วยิ่งมาตัดคลิปนี้อีกด้วยมาย้อนระลึกกลับไปถึงวันนั้นที่เราเดินที่ตลาดแล้วก็ทำให้รู้สึกเสียดายทุกครั้งเลยว่าทำไมเราไม่ซื้ออะไรติดมือกลับมาแต่ว่าช่างเหอะมันก็ผ่านไปแล้วเนาะที่ตลาดแห่งนี้เนี่ยมีทั้งการซื้อแล้วก็มีทั้งการขายเหมือนกับว่าถ้าบ้านใครเนี่ยขุดอะไรเจอที่หลังบ้านเนี่ยแล้วมันเป็นของโบราณก็เอามาขายกางขายเองก็ได้หรือจะมาฝากขายให้กับพ่อค้าที่อยู่ที่นี่ก็ได้มันน่าทึ่งมากๆเลยนะคะเพื่อนๆที่มีตลาดขายของโบราณแบบนี้เนี่ยหญิงว่าถ้าคนที่ชอบสะสมของโบราณมาเดินที่นี่เนี่ยน่าจะชอบมากๆเลยหรืออาจจะได้อะไรติดมือไปหลายชิ้นแน่นอนถ้าอย่างนั้นเนี่ยหญิงจะให้ทุกคนเนี่ยได้ enjoy ชมกับวิดีโอคลิปนี้ที่หญิงไปเดินที่ตลาดขายของโบราณกันอย่างเต็มที่เลยละกันนะคะ
ตอนนี้ก็นั่งแท็กซี่มาถึงในฝั่งทะเลสาบไหนะคะ เป็นที่ที่แบบว่านักท่องเที่ยววัยรุ่นเนี่ยเยอะมากๆเลย ก็ไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรน่าสนใจ เพราะว่ามันก็แค่ทะเลสาบเนาะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าที่เนี่ยมันอยู่ในหุบเขาพอมีทะเลสาบใหญ่ๆปุ๊บมันก็เลยเป็นอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของบริเวณทะเลสาบไหแล้วกันว่าคนมันเยอะขนาดไหนแล้วกันเนาะ Scratches on my beside you. Your record spinning in my mind. คนเยอะมากจนไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ哎呀哎，完他多挣一两张，我这 I don't walk with you เดี๋ยวรองเท้าเปียกเดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานกันต่อ เพราะว่าเช่ามาแล้ว อ้าวไปไหนแล้วอะนี่จักรยานของเราเช่ามา2 คัน ติดดอกไม้ปลอมมาด้วย วิวอีกมุมหนึ่ง ที่ทะเลสาบไหหนึ่งในไฮไลท์ของเมืองต้าหลี่ที่ทำให้เมืองนี้ดูสวยและมีเสน่ห์ขึ้นมาเป็นกอง มองไปรอบๆเราจะเห็นอาคารบ้านเรือนโบราณ หมู่บ้านชาวประมง และวัดวาอารามเก่าแก่รายล้อมทะเลสาบพร้อมกับทัศนียภาพของเทือกเขาฉางซานที่ทอดยาวเรียงตัวเป็นฉากหลัง กลางน้ำมีเกาะแก่งขึ้นอยู่หลายเกาะ และนักท่องเที่ยวนิยมไปนั่งเรือชมวิวแวะตามเกาะและหมู่บ้านต่างๆริมทะเลสาบบ้างก็เช่าจักรยานเหมือนหญิงที่จะขับขี่ชมวิวรอบๆด้วยทะเลสาบจริงๆแล้วหญิงก็ไม่ได้ไปไกลมากนะคะเพราะว่าจะต้องเดินทางไปต่อเมืองต่อไปยังไงฝากติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปว่าหญิงจะไปเมืองไหนต่อนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย